สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นวิดีโอแต่ไม่มีภาพนะคะมีแต่เสียงเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกร็ดความรู้ประเด็นสำคัญสำหรับการใช้สอบของหน่วยงานศาลยุติธรรมนะคะเริ่มกันเลยนะคะ21 เมษายนเป็นวันศาลยุติธรรมนะคะวันที่7 สิงหาเป็นวันละพีวันที่20 สิงหา2543เป็นวันที่แยกออกจากกระทรวงยุติธรรมนะคะมาตั้งเป็นสำนักงานศาลบิดาของกฎหมายไทยชื่อกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์หรือหม่อมเจ้าระพีพัฒนศักดิ์ศาลจังหวัดมีอำนาจควบคุมทุกคดีนะคะเขตอำนาจศาลคือควบคุมทุกคดีพรบระเบียบข้าราชการบริหารพรบระเบียบบริหารราชการศาลยุติธรรมประกาศณวันที่21 มิถุนายน 2543มีผลบังคับใช้วันที่20 สิงหาคม 2543มีผลบังคับใช้หลัง60 วันการแบ่งส่วนราชการภายในของศาลให้ทำเป็นประกาศกบศ.ให้ใช้บังคับเมื่อได้รับความเห็นชอบจากประธานศาลฎีกาและประกาศราชกิจจานุเบกษาหน้าที่ของสำนักงานศาลยุติธรรม 1. งานธุรการ 2. ส่งเสริมตุลาการ 3. ค้นคว้างานวิชาการเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นข้าราชการศาลยุติธรรมห้ามกต.เป็นกปส.ในคราวเดียวกันตำแหน่งคณะกรรมการกปส.ถ้าว่างลงเหลือไม่น้อยกว่า90 วันให้เลือกแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน30 วันและปฏิบัติหน้าที่จนหมดวาระของคนที่แทนการกำหนดตำแหน่งเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งให้นำพรบข้าราชการพลเรือน2551มาบังคับใช้โดยอนุโลมประธานศาลฎีกามีจำนวน1 คนรองประธานศาลฎีกามากกว่า1 คนแต่ไม่เกิน6 คนศาลจังหวัดศาลแขวงให้มีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลศาลละ1 คนถ้าไม่มีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลให้ผู้พิพากษาอาวุโสสูงสุดปฏิบัติราชการแทนตามลำดับอาวุโสกพ.เมื่อนำมาใช้ให้หมายถึงการเทียบเท่ากับกส.กระทรวงเทียบเท่ากับสำนักงานศาลยุติธรรมปลัดกระทรวงเทียบเท่าเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทียบเท่าประธานศาลฎีกาหัวหน้าส่วนราชการที่เป็นกองเทียบเท่าผู้อำนวยการกองผู้อำนวยการสำนักงานหัวหน้าส่วนราชการที่สูงกว่ากองเทียบเท่าผู้อำนวยการสำนักผู้อำนวยการสถาบันผู้อำนวยการสำนักงานศาลยุติธรรมประจำภาคผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลกรณีโอนย้ายจากหน่วยงานอื่นมาศาลกส.ต้องเห็นชอบกส.กำหนดตำแหน่งเงินเดือนกรณีไม่สามารถรับโอนได้คือข้าราชการการเมืองและข้าราชการที่อยู่ระหว่างทดลองงาน6 เดือนโรคต้องห้ามคือโรคเรื้อนระยะติดต่อหรือปรากฏอาการสังคมรังเกียจวัณโรคในระยะอันตรายโรคเท้าช้างโรคติดยาเสพติดให้โทษ
โรคพิษสุราเรื้อรังโทษทางอาญามี5สถาน 1. ประหารชีวิต 2. จำคุก 3. กักขัง 4. ปรับ 5. ริบทรัพย์สินโทษทางวินัยมี5สถาน 1. ภาคทัน 2. ตัดเงินเดือน 3. ลดเงินเดือน 4. ปลดออก 5. ไล่ออกภาคทันตัดเงินเดือนลดเงินเดือนเป็นโทษที่ไม่ร้ายแรงไล่ออกปลดออกเป็นโทษที่ร้ายแรงหมายอาญามี5ประเภทหมายจับหมายค้นหมายขังหมายปล่อยหมายจำคุกศาลเป็นผู้ออกหมายทุกประเภทหมายเรียกไม่ใช่หมายอาญาแต่การที่ไม่มาตามหมายเรียกเป็นเหตุให้ออกหมายจับพยานมี4ชนิด 1. พยานบุคคล 2. พยานเอกสาร 3. พยานวัตถุ 4. พยานผู้เชี่ยวชาญในคดีอาญาห้ามมิให้โจทก์อ้างจำเลยเป็นพยานวิธีการเพื่อความปลอดภัยในคดีอาญามี5วิธี 1. กักกัน 2. ห้ามเข้าเขตกำหนด 3. เรียกประกันทันบน 4. คุมตัวไว้ในสถานพยาบาล 5. ห้ามประกอบอาชีพบางอย่างการยื่นใบลาออกต้องยื่นล่วงหน้า30วันผู้บังคับบัญชายับยั้งการลาออกได้ไม่เกิน90วันนับแต่วันที่ขอลาออกข้าราชการระดับ40ขึ้นไปต้องนำชื่อขึ้นทูลเกล้าข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมมี3ประเภท 1. ข้าราชการตุลาการ 2. ดาโต๊ะยุติธรรม 3. ข้าราชการศาลยุติธรรมบุคคลที่มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาล 1. พนักงานอัยการ 2. ผู้เสียหายการส่งคำคู่ความหรือเอกสารให้แก่พระบรมวงศานุวงศ์หรือบุคคลใดซึ่งสำนักอยู่ในพระบรมมหาราชวังตามหนังสือเวียนสย014/วแหวน64วงเล็บปปาขอให้หน่วยงานในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรมส่งคำคู่ความหรือเอกสารต่อสำนักงานศาลยุติธรรมเพื่อสำนักงานศาลยุติธรรมจะได้จัดทำหนังสือนำส่งคำคู่ความหรือเอกสารนั้นไปยังสำนักพระราชวังต่อไปต้องส่งผ่านโดยสำนักงานศาลบุคคลที่ไม่ต้องสาบานก่อนเบิกความเป็นพยานต่อศาลมี4ประเภท 1. พระมหากษัตริย์พระราชินีพระราชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ 2. บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า15ปีหรือศาลเห็นว่าหย่อนความรู้สึกผิดชอบ 3. พระภิกษุและสามเณรในพุทธศาสนา 4. บุคคลซึ่งคู่ความทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าไม่ต้องสาบานบุคคลดังต่อไปนี้ไม่ต้องมาศาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีพระยุพราชหรือผู้สำเร็จราชการแผ่นดินไม่ว่ากรณีใดๆ 2. พระภิกษุสามเณรในพุทธศาสนาไม่ว่ากรณีใดยกเว้นนักพรตนักบวชชีพราหมณ์ไม่ได้รับการยกเว้นต้องมาศาลพระภิกษุสามเณรในพุทธศาสนาแม้มาเป็นพยานศาลจะไม่ยอมเบิกความหรือตอบคำถามใดๆก็ได้ 3. บุคคลใดๆที่ไม่สามารถไปศาลได้เพราะเจ็บป่วยหรือมีข้อแก้ตัวอันสมควรห้ามไม่ให้ออกหมายเรียกบุคคลดังต่อไปนี้มาเป็นพยาน
3. ประเภท 1. พระมหากษัตริย์ พระราชินี พระราชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ 2. พระภิกษุสามเณรในพุทธศาสนาไม่ว่ากรณีใด 3. ผู้ที่ได้รับเอกสิทธิ์หรือความคุ้มกันตามกฎหมายกรณีที่กรณีที่ 2 และ 3 คือพระภิกษุสามเณรกับผู้ได้รับเอกสิทธิ์ให้ส่งคำบอกกล่าวไปยังสำนักงานศาลยุติธรรมเพื่อดำเนินการต่อไปบุคคลต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนมี 6 ประเภท 1. สมเด็จพระบรมราชินี 2. พระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่พระองค์เจ้าขึ้นไป 3. ภิกษุสามเณรนักพรตนักบวช 4. ผู้มีกายพิการเดินไม่ได้หรือเป็นใบ้หรือตาบอดทั้งสองข้างหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ 5. ผู้อยู่ที่คุมขังโดยชอบด้วยกฎหมาย 6. บุคคลซึ่งกำลังศึกษาวิชาณต่างประเทศและไม่สามารถยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวประชาชนได้ปีงบประมาณระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาของทุกปีจนถึงวันที่ 30 กันยายนของปีถัดไปโดยให้ปีพ.ศ. ที่ถัดไปนั้นเป็นชื่อสำหรับงบประมาณนั้นเช่นปีงบประมาณ 2551 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2550 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2551งานสารบัญระเบียบงานสารบัญพ.ศ. 2526 ประกาศ 11 เมษายน 2526 บังคับใช้ 1 มิถุนายน 2526 ระเบียบงานสารบัญพ.ศ. 2548 ประกาศ 21 มิถุนายน 2548 บังคับใช้ 24 กันยายน 2548ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ระเบียบงานสารบัญทุกส่วนราชการต้องปฏิบัติตามระเบียบสารบัญนี้หนังสือหมายถึงหนังสือราชการกระทรวงทบวงกรมส่วนราชการหนังสือราชการคือเอกสารที่เป็นหลักฐานทางราชการหนังสือราชการมี 6 ชนิด1. หนังสือภายนอกใช้กระดาษคุดหนังสือภายในใช้บันทึกข้อความหนังสือประทับตาใช้กระดาษคุดใช้ประทับตาแทนลายมือชื่อของหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป 4. หนังสือสั่งการมี 3 ชนิด 1. คำสั่งใช้กระดาษครุฑโดยชอบด้วยกฎหมาย 2. ระเบียบใช้กระดาษครุฑอาศัยกฎหมายหรือไม่ก็ได้ 3. ข้อบังคับใช้กระดาษครุฑชอบด้วยกฎหมายข้อ 5. หนังสือประชาสัมพันธ์มี 3 ชนิดประกาศใช้กระดาษครุฑแถลงการณ์ใช้กระดาษครุฑข่าวไม่ใช้กระดาษครุฑ 6. หนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้นหรือรับไว้ในทางราชการมี 4 ชนิดหนังสือรับรองใช้กระดาษครุฑรายงานการประชุมใช้กระดาษไม่ใช้กระดาษครุฑบันทึกใช้กระดาษบันทึกข้อความหนังสืออื่นๆภาพถ่ายฟิล์มแผ่นซีดีชั้นความเร็วประทับสีแดงขนาดไม่เล็กกว่าตัวพิมพ์โป้ง32 พอยต์ไว้ที่มุมซ้ายบนของกระดาษและหน้าซองหนังสือแบ่งเป็น 3 ประเภทด่วนที่สุดคือ
ให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติทันทีที่ได้รับหนังสือด่วนมากคือให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติโดยเร็วด่วนคือให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติโดยเร็วกว่าปกติเท่าที่จะทำได้งานอารักษ์เป็นงานลักษณะงานเอกสารที่ต้องใช้ลายมือและเขียนโดยเฉพาะพิมพ์ไม่ได้ชั้นความลับแบ่งออกเป็น3ชั้นลับที่สุด Top Secret ข้อมูลข่าวสารลับซึ่งหากเปิดเผยทั้งหมดหรือเพียงบางส่วนจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประโยชน์แห่งรัฐอย่างร้ายแรงที่สุด 2. ลับมาก Secret คือข้อมูลข่าวสารลับซึ่งหากเปิดเผยทั้งหมดหรือเพียงบางส่วนจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประโยชน์แห่งรัฐอย่างร้ายแรง 3. ลับ Confidential คือข้อมูลข่าวสารลับซึ่งหากเปิดเผยทั้งหมดหรือเพียงบางส่วนจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประโยชน์แห่งรัฐร้ายแรงที่สุดร้ายแรงเสียหายแก่ประโยชน์แห่งรัฐชั้นความลับจะต้องประทับตาสีแดงไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษทั้งด้านบนและด้านล่างของทุกหน้าของเอกสารที่มีชั้นความลับนั้นและหน้าซองหนังสือด้วยการเก็บหนังสือแบ่งเป็น3ลักษณะคือ 1. การเก็บระหว่างปฏิบัติ 2. การเก็บเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้ว 3. การเก็บไว้เพื่อใช้ในการตรวจสอบการทำสำเนาทำได้3วิธี 1. ถอดจากต้นฉบับโดยตรงใช้กระดาษคาร์บอน 2. คัดจากต้นฉบับหรือลอกจากต้นฉบับ 3. ถ่ายจากต้นฉบับใช้เครื่องถ่ายปกติหนังสือที่จัดทำขึ้นให้มีสำเนาคู่ฉบับเก็บไว้ที่ต้นเรื่อง1ฉบับและให้มีสำเนาเก็บไว้ที่หน่วยงานสารบัญกลาง1ฉบับข้าราชการระดับ2หรือเทียบเท่าขึ้นไปรับรองสำเนาถูกต้องได้15ตำแหน่งที่ต้องขึ้นต้นด้วยกราบเรียนและลงท้ายด้วยขอแสดงความนับถืออย่างยิ่ง1. ประธานองคมนตรี 2. นายกรัฐมนตรี 3. ประธานรัฐสภา 4. ประธานสภาผู้แทนราษฎร 5. ประธานวุฒิสภา 6. ประธานศาลฎีกา 7. รัฐบุรุษ 8. ประธานศาลรัฐธรรมนูญ 9. ประธานศาลปกครองสูงสุด 10. ประธานกรรมการการเลือกตั้ง 11. ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ 12. ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ 13. ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน 14. ผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา 15. อัยการสูงสุดใช้แทนตัวเองด้วยดิฉันกระผมข้าพเจ้าส่วนถึงใครนั้นให้ใช้คำว่าท่านพระมี4ชั้น 1. สมเด็จพระสังฆราชเจ้าใช้คำว่าขอประทานกราบทูลลงท้ายควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้า 2. สมเด็จพระสังฆราชขึ้นต้นด้วยกราบทูลลงท้ายด้วยควรมิควรแล้วแต่จะโปรด 3. สมเด็จพระราชาคณะหรือรองสมเด็จพระราชาคณะขึ้นต้นด้วยนมัสการลงท้ายด้วยขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่ง 4. พระราชาคณะขึ้นต้นด้วยนมัสการลงท้ายด้วยขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง 5. พระภิกษุสงฆ์ทั่วไปขึ้นต้นด้วยนมัสการลงท้ายด้วยขอนมัสการด้วยความเคารพบุคคลทั่วไปนอกจาก15ตำแหน่งที่ได้กล่าวไปข้างต้น
ใช้คำว่าเรียนลงท้ายด้วยขอแสดงความนับถือการเก็บหนังสือทั่วไปเก็บไม่น้อยกว่า10 ปีหนังสือทั่วไปธรรมดาสามัญไม่น้อยกว่า1 ปีหนังสือที่ได้ปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้วและมีคู่สำเนาค้นได้จากที่อื่นเก็บไว้ไม่น้อยกว่า5 ปีทุกปีปฏิทินให้ส่วนราชการส่งหนังสือที่มีอายุครบ20 ปีไปให้กองจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากรภายในวันที่31 มกราคมของปีถัดไปการทำลายต้องทำลายภายใน60 วันหลังจากวันสิ้นปีปฏิทินการทำลายหนังสือให้เจ้าหน้าที่ลงบัญชีหนังสือที่จะทำลายเสนอต่อหัวหน้าส่วนราชการเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการ3 คนทำลายหนังสือตราคุดมี2 ขนาด 1. ขนาด0.3 เซนติเมตรหนังสือใช้สำหรับหนังสือภายนอก 2. ขนาดสูง 1.5 เซนติเมตรใช้สำหรับหนังสือภายในและบันทึกข้อความ 1.5 และ 3 ภายในและภายนอกมาตรฐานกระดาษใช้กระดาษคาร์บอนขาวน้ำหนัก60 กรัมต่อตารางเมตรมี3 ขนาด 1. ขนาด A4 ขนาด A4 210 คูณ 297 มิลลิเมตร 2. ขนาด A5 เท่ากับ148 คูณ 210 มิลลิเมตรขนาด A8 เท่ากับ52 คูณ 74 มิลลิเมตรมาตรฐานซองใช้กระดาษสีขาวหรือสีน้ำตาลน้ำหนัก80 กรัมต่อตารางเมตรเว้นแต่ซอง C4 ใช้กระดาษน้ำหนัก120 กรัมต่อตารางเมตรมี4 ขนาดซองแบบไม่ต้องพับขนาด C4 เท่ากับ229 คูณ 324 มิลลิเมตรซองแบบพับ2ขนาด C5 162 คูณ 229 มิลลิเมตรซองแบบพับ4ขนาด C6 เท่ากับ114 คูณ 162 มิลลิเมตรซองพับ3ขนาด DL เท่ากับ110 คูณ 220 มิลลิเมตรกระดาษตาคุดใช้กระดาษขนาด A4 พิมพ์คุดขนาดสูง3 เซนติเมตรด้วยหมึกสีดำหรือทำเป็นครุฑดุลที่กึ่งกลางส่วนบนของกระดาษบันทึกข้อความให้ใช้กระดาษขนาด A4 หรือขนาด A5 พิมพ์ครุฑขนาด 1.5 เซนติเมตรด้วยหมึกสีดำที่มุมด้านบนซ้ายซองหนังสือใช้พิมพ์ครุฑขนาดสูง 1.5 เซนติเมตรด้วยหมึกสีดำที่มุมบนด้านซ้ายของซองกระดาษ A4 ปกติพิมพ์ได้25 บรรทัดแรกของกระดาษควรอยู่ห่างจากขอบกระดาษด้านบนประมาณ 3-5 เซนติเมตร1 บรรทัดให้ตั้งจังหวะเคาะต้องพิมพ์ดีดไว้1 บรรทัดให้ตั้งจังหวะเคาะของพิมพ์ดีดไว้70 จังหวะเคาะกั้นระยะห่างของกระดาษด้านซ้ายมือประมาณ3 เซนติเมตรตัวอักษรสุดท้ายควรห่างจากขอบกระดาษด้านขวาไม่น้อยกว่า2 เซนติเมตร
ย่อหน้าให้เว้นไว้จากระยะกั้นหน้า10 จังหวะเคาะเว้นวรรคโดยทั่วไปเว้น2 จังหวะเคาะตราประทับหนังสือคือตราที่ใช้ประทับบนหนังสือเพื่อลงทะเบียนเพื่อลงเลขทะเบียนรับหนังสือมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 2.5 คูณ 5 เซนติเมตรมีชื่อส่วนราชการอยู่ตอนบนและบรรทัดที่2เป็นเลขลับบรรทัดที่3เป็นวันที่บรรทัดที่4เป็นเวลาที่รับประทับที่มุมบนด้านขวาของหนังสือตราชื่อส่วนราชการมีลักษณะเป็นรูปวงกลม2 วงซ้อนกันเส้นผ่านศูนย์กลางวงนอก 4.5 เซนติเมตรวงใน 3.5 เซนติเมตรล้อมคุดขนาด 3 เซนติเมตรระหว่างวงนอกและวงในมีอักษรไทยชื่อกระทรวงทบวงกรมหรือส่วนราชการที่เรียกชื่อเป็นอย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรมหรือจังหวัดอยู่ขอบล่างของตราส่วนราชการใดที่มีการติดต่อกับต่างประเทศจะให้มีชื่อภาษาต่างประเทศเพิ่มขึ้นด้วยก็ได้โดยให้อักษรไทยอยู่ขอบบนและอักษรโรมันอยู่ขอบล่างของตรากำหนดเก็บหนังสือคือตราที่ใช้ประทับบนหนังสือเก็บเพื่อให้ทราบกำหนดระยะเวลาการเก็บหนังสือนั้นมีคำว่าเก็บถึงพ.ศ. หรือคำว่าห้ามทำลายขนาดไม่เล็กกว่าตัวพิมพ์24 พอยต์ประทับที่มุมล่างด้านขวาของกระดาษแผ่นแรกของหนังสือฉบับนั้นและลงลายมือชื่อกำกับทะเบียนหนังสือรับใช้สำหรับลงรายการหนังสือที่ได้รับเข้าเป็นประจำวันโดยเรียงลำดับลงตามเวลาที่ได้รับหนังสือมีขนาด A4 พิมพ์2 หน้ามี2 ชนิดคือชนิดเป็นเล่มและชนิดเป็นแผ่นบัตรยืมหนังสือใช้สำหรับเป็นหลักฐานแทนหนังสือที่ยืมไปมีขนาด A4 พิมพ์หน้าเดียวทะเบียนรับส่งหนังสือใช้สำหรับรับส่งหนังสือเป็นประจำวันมีขนาด A4 พิมพ์2 หน้ามี2 ชนิดเล่มและชนิดแผ่นทะเบียนเก็บหนังสือใช้ลงรายการหนังสือเก็บมีขนาด A4 พิมพ์2 หน้าชนิดเล่มและชนิดแผ่นสมุดส่งหนังสือและใบรับหนังสือใช้สำหรับลงรายการรายละเอียดเกี่ยวกับการส่งหนังสือโดยให้ผู้นำส่งถือกำกับไปกับหนังสือเพื่อให้ผู้รับเซ็นรับและรับกลับคืนมาสมุดส่งหนังสือเป็นสมุดสำหรับใช้ลงรายการส่งหนังสือมีขนาด A5 พิมพ์2 หน้าใบรับหนังสือใช้สำหรับกำกับหนังสือที่นำส่งไปโดยให้ผู้รับเซ็นชื่อรับแล้วรับกลับคืนมามีขนาด A8 พิมพ์หน้าเดียวบัญชีส่งหนังสือเก็บใช้สำหรับลงรายการหนังสือที่จะเก็บมีขนาด A4 พิมพ์หน้าเดียวบัตรตรวจค้น
บัดนี้เก็บเรียบเรียงลำดับกันเป็นชุดในที่เก็บโดยมีกระดาษติดเป็นบัตรดัชนีซึ่งแบ่งออกเป็นตอนๆเพื่อสะดวกแก่การตรวจค้นมีขนาด A5 พิมพ์ 2 หน้าบัญชีส่งมอบหนังสือครบ 20 ปี ส่งมอบไว้ที่กองจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากรขนาด A4 พิมพ์ 2 หน้าบัญชีหนังสือส่งครบ 20 ปีที่ขอเก็บเองมีลักษณะเป็นขนาด A4 พิมพ์ 2 หน้าบัญชีฝากหนังสือฝากไว้กับกรมศิลปากรจดหมายเหตุแห่งชาติมีลักษณะขนาด A4 พิมพ์ 2 หน้าบัญชีหนังสือขอทำลายเป็นบัญชีที่ใช้ลงรายการหนังสือที่ครบกำหนดระยะเวลาการเก็บขนาด A4 พิมพ์ 2 หน้าแบบหนังสือที่ใช้ในการพิมพ์หนังสือราชการกำหนดให้ใช้แบบไทยสารบัญ PSK ขนาด 17การซื้อหรือการจ้างมี 5 วิธีคือ 1. วิธีตกลงราคา 2. วิธีสอบราคา 3. วิธีประกวดราคา 4. วิธีพิเศษ 5. วิธีกรณีพิเศษจำหน่ายพัสดุมี 4 วิธี 1. การขาย 2. การแลกเปลี่ยน 3. การโอน 4. การแปลสภาพหรือการทำลายการชี้2 สถานคือการกำหนดประเด็นข้อพิพาทและหน้าที่นำสืบก่อนหลังคดีอาญาโจทก์สืบก่อนคดีแพ่งแล้วแต่ดุลพินิจของศาลคดีที่ไม่ต้องชี้2 สถานคือคดีที่จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การและคดีโมโนสาเร่คดีไม่มีข้อยุ่งยากกักขังแทนค่าปรับวันละ 500 บาทห้ามกักขังเกินกำหนด 1 ปีเว้นแต่ศาลพิพากษาปรับตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไปศาลจะสั่งเกิน 1 ปีได้แต่ไม่เกิน 2 ปีถ้าศาลพิพากษาปรับผู้ต้องโทษไม่มีเงินชำระค่าปรับอาจยื่นคำร้องขอทำงานบริการสังคมได้การตายผิดธรรมชาติมี 5 ประเภท 1. ฆ่าตัวตาย 2. ถูกผู้อื่นทำให้ตาย